วัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วของค่าย YG และ SM ไม่ได้ต่างแค่สไตล์เพลงแต่ความแตกต่างมันเริ่มตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าไปฝึกในค่ายกันเลยทีเดียวในรายการแจ Friends ของแจจุงซีซั่น 4 EP 11 เราก็ได้รับการบอกเล่ามาจากประสบการณ์ตรงของสมาชิกวงวินเนอร์จาก YG และอดีตสมาชิกวงดงบังชิงกิจาก SM เลยนะคะว่า2ค่ายนี้มีวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันมากจริงๆเรื่องที่แฟนๆ K-POP มักจะพูดถึงมากที่สุดเลยก็คือวิชวลหน้าตาความหล่อความสวยซึ่งก็มีคำพูดติดปากกันว่าวิชวลสไตล์ SM เพราะ SM ให้ความสำคัญกับหน้าตาของศิลปินมากถึงขนาดที่แจจุงบอกว่าพี่จินอูหน้าตาดีแบบนี้เนี่ยไม่ต้องร้องเพลงแค่ส่งรูปไปออดิชั่นก็ผ่านได้แบบชิวๆแล้วปกติแล้วคนหล่อมักจะไม่ได้ผ่านความยากลำบากมากขนาดนั้นในขณะที่คนหน้าตาธรรมดาหรือว่าหล่อน้อยกว่าจะต้องพยายามดิ้นรนมากกว่าแต่สตาฟก็มักจะพูดกดดันคนที่หน้าตาดีมากๆว่าคนหน้าตาดีเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะได้เดบิวต์นะต้องหัดเรียนรู้จากคนที่มีความสามารถไว้บ้างแต่แจจุงบอกว่าพอเวลาผ่านไปคนหล่อยังอยู่แต่คนที่มีความสามารถกลับไม่ได้อยู่ในค่ายแล้วซะงั้นก็คือถ้าหน้าตาดีก็กินขาดแล้วชีวิตจะง่ายกว่ามากๆพอมาทางฝั่งของ YG พี่ซึงยุนบอกว่าเมื่อก่อนในช่วงของ Big Bang และ21ค่ายจะไม่ค่อยสนใจเรื่องหน้าตาขนาดนั้น YG จึงสู้ค่ายอื่นไม่ได้ในเรื่องของความวิชวลของศิลปินในขณะที่ค่าย SM และก็ค่ายอื่นๆในวงการต่างก็แข่งขันกันที่หน้าตากันหมดหลังจากนั้น YG ก็เลยเริ่มให้ความสำคัญกับหน้าตาของศิลปินมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องความสามารถจินอูที่แจจุงบอกว่าน่าจะสบายไม่ต้องพยายามอะไรมากเพราะว่าหน้าตาดีแต่ซึงยุนบอกว่าจินอูเป็นคนที่พยายามมากกว่าใครๆเขาอยู่ในห้องซ้อมเป็นคนสุดท้ายเสมอจะเห็นไฟห้องซ้อมถูกเปิดไว้ตลอดเพราะจินอูพยายามฝึกซ้อมหนักมากจากคนที่ไม่ค่อยเก่งก็ได้กลายเป็นสมาชิกวงวินเนอร์ที่มีความสามารถไม่น้อยไปกว่าใครจินอูบอกว่าถ้าเทียบกับตอนที่ฝึกใหม่ๆกับตอนนี้เขาเหมือนเป็นคนละคนกันเลยเขาพยายามมาด้วยเลือดและหยาดเหงื่อจริงๆแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของการแต่งตัวด้วยแจจุงมองว่าเด็ก YG นี่ต้องมีบรรยากาศแบบทันสมัยดูมีความเป็นฮิปฮอปเท่ๆอะไรแบบนี้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กฝึกเลยซึ่งวินเนอร์เองก็เห็นด้วยนะคะพวกเขาบอกว่าสไตล์การแต่งตัวนี่แตกต่างจากคนปกติทั่วไปมากพวกเขาเข้าไปฝึกในค่ายก็ต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศของค่ายเรียกได้ว่าเป็นการหล่อหลอมความเป็นฮิปฮอปให้เกิดขึ้นในตัวคุณตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาฝึกในค่ายกันเลยซึ่งสำหรับ YG นอกจากเด็กฝึกจะต้องฝึกฝนความสามารถให้ดีแล้วการแต่งตัวก็ถือเป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งถ้าแต่งตัวมอมๆดูไม่ค่อยเป็นคนคูลเนี่ยบางทีก็จะถูกถามนะคะว่าทำไมคุณไม่ดูเท่เลยซึ่งยุนบอกว่าถึงแม้ว่าค่ายจะไม่ได้กำกับหรือบังคับเรื่องการแต่งตัวเสื้อผ้าต่างๆแต่เด็กฝึกก็จะใส่ใจเรื่องการแต่งตัวเสมอมีการพัฒนาตัวเองด้วยการฝึกแต่งตัวไปช็อปเสื้อผ้าเครื่องประดับกันเพราะมองว่าการแต่งตัวก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองเช่นกันคิดว่า YG เนี่ยก็น่าจะมองนะคะว่าถ้าคุณแต่งตัวดีดูเท่เนี่ยหมายความว่าคุณใส่ใจตัวเองแล้วก็อาจจะมองได้ด้วยว่าคนนี้เนี่ยดูมีออร่าดูมีความเป็นศิลปินอะไรแบบนั้นเรียกได้ว่าการแต่งตัวเนี่ยเป็นการส่งเสริมบุคลิกภาพอย่างหนึ่งเลยเพราะฉะนั้น YG จึงจะให้อิสระในการแต่งตัวมากๆแต่งแบบไหนก็ได้ตามใจเลยแต่สำหรับ SM แจจุงบอกว่าถ้ายังเป็นเด็กฝึกอยู่ก็จะถูกกำกับเรื่องการแต่งตัวพอสมควรถ้าใครแต่งตัวเยอะไปก็จะถูกดุว่าคุณคิดว่านี่มันถึงเวลาแต่งตัวแล้วหรือยังเวลานี้ต้องตกแต่งตัวเองจากภายในไม่ใช่ภายนอกสิ
ค่ายมองว่าพวกเขาควรจะมุ่งเน้นไปกับการฝึกมากกว่าและสำหรับการแต่งตัวถ้าค่ายมองว่าคนนี้ดูมีศักยภาพที่จะแต่งเข้ากับสไตล์แบบนี้ค่ายคอยจะลองแต่งตัวให้กับคนนั้นตามที่ค่ายมองว่าเหมาะสมเรียกได้ว่าวัฒนธรรมองค์กรแตกต่างกันอย่างสุดขั้วจริงๆเลยนะคะสำหรับค่าย SM และ YG ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพอเดบิวต์ศิลปินออกมาแล้วถึงดูแตกต่างกันขนาดนี้ DNA ค่ายชัดจนไม่ว่าใครมองเข้ามาเนี่ยก็รู้เลยว่าคนนี้มาจากค่ายไหนวันนี้ได้รู้แล้วนะว่าค่ายเขาเนี่ยหล่อหลอมมาตั้งแต่เป็นเด็กฝึกเลยนี่เองและการฝึกเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับคนที่อยากจะเป็นศิลปิน K-POP ด้วยนะขอให้ได้เดบิวต์กับค่ายที่เหมาะสมกับตัวเองกันนะคะถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำอยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ